ช่วงเช้าตรู่เหมาะสมกับการชมทะเลบัวแดงเป็นอย่างมากเนื่องจากมีอากาศที่เย็นสบายและยังจะได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าสาดแสงส่องทะเลบัวแดงทั้งผืนน้ำมองไกลๆเป็นสีชมพูอมแดงซึ่งเป็นสิ่งที่งดงามที่ธรรมชาติได้สร้างขึ้นมาทะเลบัวแดงเวลาที่เหมาะที่สุดก็คือจาก6 โมงครึ่งเป็นต้นไปเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้น6 โมงครึ่งนะครับเราจะได้แสงแดดอ่อนๆแล้วก็ดูบัวสีสวยๆสดๆนะฮะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดร